ครับนี่คือน้องชายของวัดนำเสนอการเพลงของพี่เอาได้รับสนับใจในครั้งนี้กับเวอร์ชันของเอกชัยศรีวิชัยการทำเพลงของพ่อในคนเทศสุพรรณนี่คือศิลปินสร้างและอยู่ในการดูแลของแพทย์สทสนับดาบวิชัยครับสร้างให้การได้รับ